อาชีพเสริมสู้โควิด -19 EP ที่ 5 นะครับ EP นี้จะไปหาเงินกับการเขียนบทความที่ True ID กันนะครับผมได้ไปทดลองเขียนบทความมาแล้วนะครับเขาจะจ่ายเงินให้กับบทความแรกเนี่ย300 บาทบทความถัดไปเนี่ยก็เป็นบทความละ100 บาทอันนี้ก็เป็น True Wallet ของผมนะครับ True Wallet อันนี้นี่ก็เอาไว้รับเงินของการเขียนบทความใน True ID นะครับบทความของเราอนุมัติปุ๊บนะครับเงินเขาก็จะโอนเข้ามาใน True Wallet ของเราเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันนะครับว่ามีขั้นตอนทำยังไงบ้างสวัสดีครับผมเซฟเฟตครับช่องผมแนะนำการหาเงินออนไลน์นะครับผมจะส่งวิดีโอไปเพื่อนๆดูทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสตอนนี้เป็นอาทิตย์ละ2 วันแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนช่วยกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะครับผมจะแนะนำนะครับอาชีพเสริมสำหรับหาเงินในช่วงโควิด -19 กันนะครับเป็น playlist นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอแรกนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้นะครับกดเข้าไปดูกันก่อนนะครับจะได้ไม่งงนะครับก่อนอื่นเราไปสมัครเว็บไซต์ True ID กันก่อนนะครับให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า creators นะครับ .trueid.net นะครับตรงนี้นะครับก็ให้เราคลิกลงทะเบียนนะครับเราก็ใส่เบอร์มือถือนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็สร้างบัญชี True ID ได้เลยนะครับถ้าใครมีแล้วเนี่ยก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ไปตั้งค่าผู้ใช้ก่อนนะครับก็ใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับจุดสำคัญเลยก็คือนะครับตรงนี้นะครับ True Money Wallet นะครับให้เราไปสมัคร True Money Wallet ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับวิธีการสมัครนะครับง่ายๆก็คือเราก็ต้องโหลดแอป True Money Wallet ลงมือถือให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็สมัครตามขั้นตอนได้เลยนะครับเวลาที่บทความอนุมัตินะครับบทความแรกเนี่ยนะครับก็คือ300 บาทนะครับเงินมันก็จะเข้ามาที่ True Money Wallet ของเรานะครับบทความต่อไปก็คือบทความละ100 บาทง่ายๆแค่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นรายได้ที่อาจจะไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับสำหรับช่วงที่เรากักตัวอยู่ในบ้านนะครับหางานเสริมอาชีพเสริมทำนะครับก็ถือว่าง่ายนะครับอย่างผมเนี่ยนะครับคิดว่าถ้าตั้งใจทำจริงๆเนี่ยนะครับชั่วโมงละ1บทความได้นะครับถามว่าเขียนเก่งใช่ไหมก็ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับในการหาไอเดียนะครับมาเขียนคอนเทนต์นะครับทำยังไงก็ติดตามไม่ถึงตอนท้ายของวิดีโอนะครับเดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคพิเศษกันนะครับเงื่อนไขที่ True ID เขาต้องการนะครับก็คือบทความเนี่ยจะต้องมี400 คำขึ้นไปนะครับแล้วก็มีรูปภาพประกอบนะครับอย่างน้อยเนี่ย3 ถึง 4 รูปขึ้นไปนะครับส่วนบทความเนี่ยก็ไม่ควรที่จะไปก๊อปนะครับคือ copy paste นะครับเอาวางแบบนี้เลยห้ามนะครับเขามีคนที่คอยตรวจนะครับตรวจบทความเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นพอสมควรนะครับอย่างผมใช้เวลาบทความแรกเนี่ยนะครับก็ใช้ไป 4-5 คือแก้เนี่ย 4-5 ครั้งเลยทีเดียวกว่าจะผ่านนะครับตอนนี้ผ่านแล้วนะครับก็รู้แล้วว่ามันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์เทคนิคนะครับเรื่องของรูปภาพเนี่ยนะครับเราสามารถหาจากเว็บไซต์ที่เป็นฟรีโฟโต้สต็อกนะครับอย่างเช่น pixabay.com นะครับหรือว่า pexels.com นะครับแบบนี้ก็ได้ถ้าเราไปเอามาจากเว็บไซต์อื่นอย่างเช่นWikipedia หรือว่าเว็บไซต์ต่างประเทศอะไรแบบนี้นะครับเราต้องใส่เขาเรียกว่าให้เครดิตของรูปภาพต้นฉบับด้วยนะครับวิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับสมมติว่าผมจะใส่รูปอย่างนี้นะครับผมก็คลิกที่รูปภาพนะครับแล้วผมก็เลือกรูปไฟล์รูปภาพนะครับแล้วก็ใส่คำบรรยายใต้ภาพนะครับกดบันทึกนะครับเวลาให้เครดิตรูปภาพเนี่ยนะครับเราก็ต้องใส่ประมาณว่าภาพนะครับจากอย่างนี้นะครับผมก็จะใส่ www. วิธีการใส่ลิงก์นะครับก็ให้เราเลือกตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้เป็นลิงก์อย่างนี้นะครับหรือว่าเราจะกด Control นะครับ Control แล้วก็ K นะครับมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ www. นะครับตรงนี้ก็คือการให้เครดิตนะครับให้เครดิตว่ารูปภาพเนี่ยมาจากเว็บนี้นะครับตรงนี้ก็สำคัญเลยนะครับก็คือรูปภาพเนี่ยจะต้องให้เครดิตถ้ามันไม่ใช่รูปภาพของเราเองนะครับอันนี้ก็เป็นบทความที่ผมได้ทำไปบทความแรกนะครับอาชีพเสริมนะครับตรงนี้นะครับผมก็ใส่นะครับเครดิตจากรูปภาพแบบนี้นะครับจุดประสงค์ที่ผมทำบทความนี้ก็คือผมจะส่งลิงก์นะครับไปหา YouTube ของผมนะครับ YouTube ของผมเนี่ยมันจะได้แบ็คลิงก์นะครับแล้วก็ติดอันดับนะครับต้นๆใน Google ผลการค้นหาของ Google นะครับก็เป็นวิดีโอของผมเองนะครับผมก็ทำแบ็คลิงก์ไปให้วิดีโอของผมนะครับ
สำหรับใครที่ยังไม่เคยเขียนบทความนะครับดูแล้วเนี่ยก็อาจจะคิดว่ามันยากใช่ไหมครับเอาจริงๆแล้วนะครับคนที่ชอบอ่านหนังสือนะครับก็จะค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่ามีคำพูดนะครับมีคำเนี่ยอยู่ในหัวเยอะสามารถเรียบเรียงประโยคเนี่ยให้ได้ดูแบบมืออาชีพนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับให้เรานึกถึงการเล่าเรื่องนะครับอย่างเช่นเราไปฟังใครแบบว่าเล่าอะไรมาสักอย่างเนี่ยเราฟังแล้วเข้าใจนะครับเหมือนเรานะครับเราจะพูดอะไรให้ใครฟังเล่าเรื่องอะไรสักอย่างให้คนอื่นฟังเนี่ยนะครับเราก็ต้องเรียบเรียงให้มันเป็นแบบเหตุที่มาที่ไปนะครับผลลัพธ์อะไรพวกนี้นะครับเราก็แค่เปลี่ยนจากคำพูดเนี่ยนะครับให้กลายเป็นตัวหนังสือแค่นั้นเองนะครับก็คือเราก็เขียนให้มันเป็นทางการหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ทีนี้หลายคนสงสัยนะครับว่าแล้ว True ID เนี่ยเขาจะได้อะไรจากเรานะครับเขามาจ้างเราเขียนบทความทำไมนะครับบทความละ100 บาทนะครับจะโกงกันหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมได้เงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีอีกหลายคนเลยนะครับที่ได้เงินพอสมควรเลยนะครับบางคนเนี่ยเขียนวันละ 3-4 บทความเนี่ยเดือนนึงก็ได้หลายหมื่นแล้วนะครับ True เนี่ยนะครับเขาต้องการให้คนเนี่ยมาสร้างคอนเทนต์ให้เขานะครับที่ชัวร์เลยก็คือคนที่จะมาเขียนบทความให้เขาเนี่ยก็จะต้องสมัครนะครับ True Wallet นะครับในการแข่งขันในพวกแอปที่มันเป็นเหมือนกระเป๋าเงินเนี่ยนะครับการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับอย่างที่ Alipay เนี่ยนะครับเป็นกระเป๋าเงินที่นิยมมากที่จีนเนี่ยนะครับก็มีเงินสดเนี่ยอยู่ในบัญชีของ Alipay เนี่ยเยอะมากแล้วคือคนใช้ออนไลน์เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับเงินเนี่ยปกติเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยถอนออกมาจากบัญชีเพื่อเข้าบัญชีธนาคารหรอกครับมันก็คาอยู่ใน wallet นี่แหละนะครับแล้วเขาก็เอาเงินพวกนี้สามารถไปปล่อยกู้หรือว่าเอาไปหมุนอะไรพวกนี้นะครับได้หมดเลยตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ True เขาต้องการนะครับแล้วก็บทความที่เราทำไปเนี่ยนะครับเขาก็ติดโฆษณาของเขาเองครับโฆษณา Google AdSense นะครับถ้าจะสังเกตเนี่ยเวลาเข้าไปที่เว็บ True ID เนี่ยมันก็จะมีพวกวิดีโอทีวีดูหนังฟังเพลงดูดวงนะครับคนเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มเขานะครับแล้วก็จะเหมือนกับว่า Ecosystem ของเขานะครับก็คือจะอยู่ใน True หมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็คอนเฟิร์มได้ระดับหนึ่งว่าเขาไม่โกงแน่นอนครับก่อนอื่นนะครับผมก็แยกนักเขียนนะครับเป็น2ประเภทก่อนนะครับประเภทแรกเนี่ยก็คือเขียนเป็นอยู่แล้วนะครับเขียนพอเป็นอยู่แล้วมีเรื่องอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวทำอาหารนะครับคือมีอะไรที่แบบว่ามีความชอบส่วนบุคคลอยู่แล้วนะครับมีเรื่องให้เขียนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอย่างผมเนี่ยนะครับผมทำงานขายของออนไลน์เนี่ยผมก็มีเรื่องให้เขียนเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเพราะว่าผมได้ทดลองทำมาหลายอย่างก็พอจะมีทักษะในการถ่ายทอดนะครับว่าจะเอาเรื่องอะไรมาเขียนนะครับแต่ว่าถ้าคนที่ไม่รู้จะเขียนเรื่องอะไรล่ะนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่าเราจะหาไอเดียการเขียนบทความได้ยังไงบ้างทักษะแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือทักษะในการส่องชาวบ้านนะครับหรือว่าเป็นการดูคนอื่นว่าทำอะไรเสร็จแล้วเราก็ลองดูว่าเขาทำยังไงถึงได้อนุมัตินะครับแล้วเราก็ลองดูว่าคนไหนเนี่ยเขาเขียนเยอะนะครับมีบทความเยอะเนี่ยเราก็ไปดูว่าเขาเขียนแบบไหนถึงผ่านนะครับการทำเนื้อหาเนี่ยเขาทำเนื้อหายังไงนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นการสปายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองไปสปายคนอื่นดูนะครับว่าเขาทำยังไงบ้างให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า cities นะครับ .trueid.net นะครับเดี๋ยวเราจะมาส่องชาวบ้านเขาก่อนนะครับก็คือเนี่ยครับตรงนี้นะครับคนดู11,000นะครับ25,000นะครับ20,000เดี๋ยวเราลองดูคนดูเยอะเนี่ยนะครับเขาทำยังไงนะครับนี่ครับเราก็จะเห็นนะครับไอเดียนะครับว่าเราจะเริ่มต้นแบบไหนดีตรงไหนที่มันดูคล้ายๆกับสิ่งที่เราชอบนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูอันนึงก่อนนะครับซีรีส์จีน Netflix นะครับนี่คนดู25,000นะครับนี่เขาก็ใส่เครดิตนะครับนี่ Unsplash นะครับเราก็ไปตามไปดูได้ว่าเขาใช้รูปภาพจากที่ไหนนะครับเนี่ยเขาใส่เครดิตนี่ True Wallet นะครับตรงนี้นะครับ10ซีรีส์จีนมาแรงนะครับเดี๋ยวผมจะลอง Google ดูนะครับซีรีส์จีนนะครับซีรีส์จีน Netflix 10 อันดับซีรีส์นะครับนี่นะครับแล้วเราก็จะเห็นว่ามีนะครับมี8ซีรีส์จีนนะครับ7ซีรีส์จีนใน Netflix ซีรีส์จีนนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะได้ไอเดียแล้วว่าอย่างเช่น10ซีรีส์จีนใน Netflix อย่างเงี้ยนะครับเขาห้ามเรา Copy นะครับทีนี้เราจะทำยังไงเราก็ต้องเอาไอเดียจากเขาเนี่ยมาสร้างเป็นแรงบันดาลใจนะครับอย่างของเขาเป็นซีรีส์จีนนะครับเราก็อาจจะเป็น5ซีรีส์อินเดีย5ซีรีส์สเปนนะครับใน Netflix ที่ต้องดูนะครับ10หนังรักโรแมนติกห้ามพลาดในชีวิตนี้ใน Netflix นะครับเนี่ยครับเราก็มีไอเดียเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมดู Itaewon Class จบนะครับผมชอบซีรีส์เรื่องนี้มากนะครับเขาทำอาหารเมนูอะไรนะครับดารานำชื่ออะไรนะครับอย่างเช่นดารานำเนี่ยชื่อควอนนาราเนี่ยเขาเคยเป็นไอดอลมาก่อนนะครับเราก็ไปหาข้อมูลนะครับว่าดาราคนในเรื่องนี้มีใครบ้างนะครับเราก็จะแตกออกไปเขียนได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับตรงนี้ใครเก็ตปุ๊บนะครับก็จะเห็นภาพเลยทันทีว่าทำไมผมถึงบอกว่า1ชั่วโมงเนี่ยผมสามารถเขียนได้1เรื่องนะครับอย่างเมื่อกี้นี้ที่ผมให้ดูนะครับก็คือ10ซีรีส์จีนใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าเว็บอื่นเนี่ยมันก็มี10ซีรีส์หรือว่า
5 ซีรีส์จีนเช่นแบบเดียวกันเลยใช่ไหมครับเราก็กดเข้าไปดูเว็บอื่นเลยครับว่าเขาเขียนแนวทางไหนอีกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องก๊อปนะครับเราแค่เอาของเขามาเป็นแรงบันดาลใจนะครับเขียนออกมาในสไตล์ของเรานะครับเหมือนเราไปกินผัดกะเพราที่นึงเนี่ยอร่อยมากนะครับเราจะทำผัดกะเพราแบบเขาเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องไปซื้อเขามาเราก็ทำในสไตล์ผัดกะเพราในสไตล์ของเรานะครับรสชาติจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องปรุงนะครับปรุงแต่งให้มันแบบออกมาเป็นในสไตล์ของเรานั่นเองนะครับก็คือเราเอาแรงบันดาลใจมาจากคนอื่นนะครับเอามาทำในแบบของเราเองนะครับอย่างเช่นเราไปอ่าน1รอบปุ๊บเราเข้าใจละเราก็เอามาเขียนในเป็นคำพูดของเราเองนะครับรูปภาพนะครับเราก็ไปหาแหล่งที่มาที่อื่นนะครับเอามาใส่นะครับอย่าไปเอารูปภาพของเขามานะครับก็ไปหารูปใหม่มานะครับจะไปหาจากแหล่งไหนมาก็ได้นะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้มันต่างนะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้บทความคุณภาพออกมาละนะครับขั้นตอนมันก็ง่ายๆแค่นี้นะครับใครที่ยังนึกไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ5แหล่งหาไอเดียมาเขียนบทความกันนะครับแหล่งแรกเลยก็คือพวกเว็บไซต์ข่าวต่างๆนะครับเว็บไซต์ข่าวเนี่ยเขาก็จะมีประเด็นแต่ละวันเนี่ยมีมาให้เราอ่านเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับตรงไหนที่มันเป็นกระแสหรือว่าน่าสนใจเนี่ยเราก็สามารถเอามาเขียนในมุมมองเราเองนะครับให้ลองนึกภาพนะครับนึกภาพของเวลาเราไปดูพวกรายการเล่าข่าวตอนเช้านะครับที่เขาเอาหนังสือพิมพ์นะครับมานั่งเรียงเป็นตับเลยนะครับหรือว่าช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็จะไปแคปภาพมาจาก Twitter IG นะครับหรือว่าเป็นพวกแบบวิดีโอที่อยู่ในเน็ตเนี่ยเขาก็ไปเอาพวกนี้มาเป็นข้อมูลเล่าข่าวของเขานะครับสังเกตนะครับก็คือการเล่าข่าวก็เหมือนกับเรานี่แหละเราก็เขียนบทความเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราไปเอาพวกข่าวพวกนี้นะครับมาเขียนเป็นบทความนะครับเล่าข่าวนะครับแล้วก็เอามานำเสนอนะครับคือต้นทุนของเขาเนี่ยก็คือพวกอะไรที่อยู่ในเน็ตแหละนะครับหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาก็นั่งอ่านแต่อ่านในสไตล์ของเขาเองนะครับตรงนี้ก็จะมองเห็นภาพแล้วนะครับว่าประเด็นที่เป็นประเด็นอยู่ในสังคมอย่างเช่น TikTok นะครับกำลังมี challenge อะไรนะครับประเด็นข่าววันนี้นะครับตรงไหนที่สามารถเอามาเขียนนะครับเอามาเล่าในมุมมองของเราเองตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้คือแหล่งแรกละแหล่งที่2ก็คือ Puntips.com นะครับตรงนี้เราก็มาดูเลยว่าอะไรที่มันกำลังเป็นเทรนด์นะครับพันทิปเทรนด์นะครับอะไรที่เป็นเทรนด์กันอยู่ตอนนี้นะครับอะไรที่เป็นได้รับความนิยมนะครับโดนโหวตว่ากำลังเป็นที่สนใจของคนในพันทิปนะครับตรงนี้เราก็มาดูได้พันทิปมันก็เหมือนกับเป็นแบบว่าคนมานั่งเมาส์กันนะครับตรงนี้เราก็ไปดูนะครับดูว่าตรงเขาเมาส์กันเรื่องอะไรแล้วเขาก็สนใจเรื่องอะไรกันอยู่นะครับแล้วก็ตรงนั้นมาเป็นประเด็นข้อมูลคอมเมนต์พวกนี้นะครับเราก็สามารถอ่านแล้วก็สรุปเอามาเป็นไอเดียของเราได้นะครับอันนี้ก็คือพันทิปนะครับแหล่งที่2แหล่งที่3ก็คือ YouTube นั่นเองครับสังเกตเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนะครับอย่างเช่น YouTube นะครับคนที่เอาท็อป 10 นะครับ10 อันดับนะครับ5 อันดับหรือว่าเรื่องแปลกๆนะครับอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถนะครับไปเอาข้อมูลตรงนี้นะครับเอามาอัดแอปนะครับจากวิดีโอนะครับก็แปลงให้มันเป็นบทความซะเลยนะครับส่วนรูปภาพเนี่ยเราก็สามารถแคปรูปภาพจากใน YouTube นะครับเสร็จแล้วเราก็ส่งลิงก์นะครับเป็นประมาณว่าเครดิตจากรูปภาพจากที่นี่นะเราก็ต้องใช้ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ YouTube เนี่ยก็มีอีกคนที่หาเงินนะครับจากการเล่าข่าวอะไรพวกนี้มันก็ทำได้หมดเลยนะครับเราแค่แปลงนะครับแปลงสื่อจากสื่อนึงเป็นอีกสื่อนึงเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้นี่นะครับอย่าง YouTube เนี่ยก็มีบอก Top 10 นะครับ Top 10 Scary นะครับ Top 10 Smart Idea นะครับตรงนี้เนี่ยมีให้เราแบบดูเยอะหมดเลยนะครับเราก็จะได้ไอเดียจากใน YouTube เพียบเลยนะครับอันดับ4นะครับก็คือ Viral Site นะครับถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยดังๆเนี่ยก็จะเรียกว่า BuzzFeed นะครับ BuzzFeed.com นะครับ Viral Nova นะครับหรือว่าเว็บ Clickbait นะครับนั่นเองนะครับอย่างบ้านเราเนี่ยดังๆก็อย่างเช่นเพชรมายานะครับ Cat Dump นะครับเว็บอะไรที่มันมีข่าวหรือว่าอะไรน่าสนใจจากต่างประเทศแล้วก็ชอบจะตั้งหัวข้อนะครับตั้งหัวข้อให้มันน่าคลิกนะครับตรงนี้เว็บพวกนี้เขาเรียกว่าเว็บ Viral นะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถนะครับไปดูนะครับจากข้อมูลจากต่างประเทศแล้วก็เอามาอัดแอปนะครับเอาเป็นภาษาไทยนะครับหรือว่าแปลนั่นเองนะครับเอามาแปลเป็นภาษาไทยเป็นภาษาของเราเองนะครับเขียนให้มันรู้เรื่องนะครับรูปภาพแล้วก็ส่งที่มานะครับไปให้ว่าเรารูปมาจากเว็บไหนนะครับแล้วก็ใส่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือเว็บ Viral นะครับนี่นะครับอย่างนี้ก็คือเว็บ BuzzFeed นะครับก็จะมีแบบว่าน่าสนใจเยอะแยะไปหมดเลยครับเนี่ยครับ BuzzFeed เนี่ยเป็นต้นตำรับของพวกเว็บ Viral เลยนะครับดังมากแล้วก็ทราฟฟิกเยอะมากนะครับเว็บนี้อันดับ5ก็คือเรามีความชอบอะไรนะครับเราชอบอ่านหนังสือเราก็เอาหนังสือมารีวิวนะครับรีวิวตัวละครรีวิวสถานที่ในหนังสือนะครับถ้าเราชอบดูวิดีโอดูหนังนะครับเราชอบพวกสตรีมมิ่งทั้งหลายนะครับ Netflix VU นะครับ HBO Go นะครับหนังต่างๆนะเรามารีวิวหนังเรามารีวิวตัวละครเรามารีวิวต่างๆเนี่ยสามารถแตกกระจายเอาไปเป็นบทความได้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีข้อมูลในการค้นคว้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองมายกตัวอย่างให้ดูเว็บนึงนะครับซึ่งเว็บนี้ก็คือเว็บสนุกนั่นเองนะครับสนุกกระปุกนะครับเว็บวาไรตี้พวกนี้นะครับบทความเพียบเลยนะครับถามว่าเขามานั่งคิดเขียนเองไหมนะครับเดี๋ยวเราลองเลื่อนลงไปดูข้างล่างนะครับ
ข้อมูลจาก Sleep Health นะครับภาพจาก iStock นะครับ Sleep Health เนี่ยลองเข้าไปดูนะครับเขาก็เอาจากข้อมูลจากเว็บต่างประเทศนั่นเองครับตรงนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่มีใครแบบว่ามานั่งบิวนะครับเขียนใช้เวลาวัน2วันเพื่อรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับคิดเองหมดเลยนะครับเอามานั่งเขียนเป็นแบบบทความนะครับแบบนี้มันไม่ทันกินนะครับเราก็ต้องใช้แบบนี้แหละครับก็คือเริ่มต้นนะครับดูว่าคนอื่นเขาสนใจอะไรนะครับแล้วก็มันมีคนเคยเขียนบทความในแนวนี้ออกมาแล้วนะครับแล้วเราลองมาอัดแอปนะครับเป็นแนวทางของเรานะครับอย่างเช่นเรื่อง Netflix ที่ผมได้พูดไว้ตอนแรกนะครับก็มาอัดแอปเป็นแนวทางของเรานะครับส่วนข้อมูลนะครับเราก็สามารถไป Google นะครับเพื่อหาข้อมูลจากต่างประเทศนะครับเสร็จแล้วเราก็เก็บนิดผสมหน่อยครับเอานู่นเอานี่มาผสมกันนะครับก็กลายเป็น1บทความนะครับคนชอบอ่านบทความแบบไหนเราก็ไปดูนะครับไปดูที่คนที่วิวเยอะนะครับวิวเยอะในบทความของ True ID นะครับเราก็ลองดูเป็นแนวทางว่าต้องเขียนแนวนี้นะครับก็ครบแล้วนะครับ5แหล่งหาไอเดียในการเอามาเขียนบทความนะครับเขียนบทความเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าทำให้เสียของนะครับเราสามารถเอาไปลงที่ Blockdit นะครับ Blockdit เนี่ยเป็นแอปของลงทุนแมนนะครับเราจะเปิดสร้างรายได้ก็ต่อเมื่อมีคน follow เราเกิน 1,000 คนนะครับของผมเองก็มีนะครับที่ Blockdit นะครับ blockdit.com/เซียนเป็ดนะครับเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้นะครับก็ลองเข้าไปดูกันก่อนนะครับกด follow ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มี follow เกิน 1,000 คนสักทีนะครับจะได้รู้นะครับว่ามันจะทำเงินให้เราได้ยังไงนะครับก็มีแค่นี้ครับสำหรับการเขียนบทความหารายได้นะครับมีพร้อมให้เราหมดแล้วนะครับสำหรับไอเดียนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตั้งแต่ต้นว่าถ้าผมทำจริงๆเนี่ยผมสามารถทำได้แบบเว็บวันชั่วโมงละบทความเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าไอเดียเนี่ยครับมีให้เราเขียนเต็มไปหมดเลยยกตัวอย่างเช่นผมเปิดเข้าไปในเว็บไซต์ข่าววันนึงนะครับผมก็มีเรื่องให้เขียนในแต่ละวันแล้วนะครับว่าวันนี้จะเขียนเรื่องอะไรดีนะครับเราก็ไปอ่านข่าวมานะครับเสร็จแล้วเราก็เอามาเขียนในสไตล์ของเราหรือว่าเราจะเพิ่มคุณค่าของมันด้วยการวิเคราะห์ข่าวเข้าไปเลยนะครับวิเคราะห์ในมุมมองของเราเองนะครับก็แนวทางก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบแนวทางการหาเงินออนไลน์ของผมนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับการอัปเดตของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ